ที่มีชาวบ้านแถวเขตดินแดงเข้าไปร้องเรียนให้ไปตรวจสอบกับเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่อาจจะเลี้ยงสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงไว้เป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะทางด้านของผู้อำนวยการเขตดินแดนค่ะวันนี้ก็นำทางเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะไปตรวจสอบนะสำหรับบ้านนะคะที่จุดเกิดเหตุที่บอกว่าเลี้ยงสัตว์เป็นจำนวนมากสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านเพราะว่าส่งทั้งกลิ่นเหม็นแล้วก็เสียงดังแต่ว่าเจ้าของบ้านค่ะไม่เปิดบ้านต้อนรับจนต้องใช้โทรศัพท์สื่อสารกันแทนค่ะไปฟังเสียงกันค่ะอยากคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับครับเรื่องวันนี้นะครับที่ผมที่เจ้าที่มาแจกใบปลิวแจ้งล่วงหน้าเลยว่าผมจะยกกระถางต้นไม้อยู่นี้นะครับนายอาริศสีทองนะคะผู้อำนวยการเขตดินแดนเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วก็ตำรวจเนี่ยเดินทางไปที่บ้านเลขที่นะคะ580/349ซอยโพปั้นแยก10แขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าพบกับนางแสงระวีกันใจรุ่งโรจน์นะคะผู้ที่ถูกพูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์อยู่ในณขณะนี้จากกรณีที่เลี้ยงทั้งสุนัขแล้วก็แมวแล้วก็นกไว้ในบ้านเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วซอยค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังปลูกต้นไม้แล้วก็วางกระถางต้นไม้รุกล้ำถนนเพื่อนบ้านเองก็บอกนะคะว่าก็ต้องทนกับกลิ่นแล้วก็เสียงดังของสุนัขแล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆมาหลาย10 ปีแล้วนะคะโดยผู้อำนวยการเขตดินแดนก็บอกถึงการเข้าพบในวันนี้ก็เพื่อต้องการเจรจากับคุณป้าแสงระวีค่ะเพราะว่าได้รับการร้องเรียนอยู่หลายครั้งแต่ว่าคุณป้าเนี่ยปิดประตูไม่ให้ใครเข้าไปจึงให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยกกระถางต้นไม้ออกจากถนนอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็ตัดแต่งต้นไม้ที่ขวางทางออกไปหลังจากนี้ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายค่ะโดยให้เวลา15 วันในการลดจำนวนสัตว์เลี้ยงซึ่งทางเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครก็จะช่วยขนย้ายไปยังศูนย์พักพิงนะคะหากคุณป้านะคะยังไม่ดำเนินการตามที่ทางสำนักงานเขตแจ้งเอาไว้ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายโดยจะมีโทษปรับเงินรายวันตามพรบสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 ด้วยค่ะ